สลัดนี่จะออกเฉียงๆออกเฉียงๆใช่ไหมนะใหญ่เนาะหอยน้อยจ้ะค่ะอันนี้เซลมอนอันนี้ปลาอะไรอะปลาสบะอันนี้เซลมอนเครื่องน่ากินเลยกำลังมันไปลูกหลานมาจัดได้สวยเนาะ